สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะคะวันนี้แม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะจะพาท่านผู้ชมมาชมบอนสีอีกชนิดหนึ่งนะคะที่ตลาดกำลังสนใจแล้วก็ราคาก็น่าจะแพงนะคะแต่ว่าตัวนี้แม่ใหญ่แอ๊กได้มาตั้งนานแล้วตอนนั้นไม่มีใครสนใจนะคะก็ได้มาในราคาแค่150 บาทเองต้นเล็กๆเท่าไม้จิ้มฟันนะคะก็มาเลี้ยงเอาเรื่อยๆเลยนะคะเลี้ยงมาตั้งแต่นู้นแหละต้นเล็กๆเขาบอกว่าผ่าหัวมาใบเหี่ยวใบยุบนะคะได้มาก็ส่งผ่านขนส่งมานะคะห่อใส่กล่องมาอย่างดีก็เอามาเลี้ยงไว้ตอนนั้นไม่ได้รู้เลยว่าบอนสีต้นนี้นะคะชื่ออะไรด้วยซ้ำนะคะตอนนั้นนะคะเห็นว่ามันราคาพอซื้อได้จับต้องได้ก็เลยซื้อมาปลูกนะคะมาต้นเล็กมากตอนนั้นน่ะมีใบเดียวเหมือนใบนี้แหละเลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วมันโตขึ้นโตขึ้นนะคะใบก็เริ่มกัดสีได้หลายใบขึ้นนะคะพอไปศึกษาดูถึงได้รู้ว่าเขาอยู่ในตับรามเกียรติ์ก็รู้สึกดีใจนะบอนสีต้นนี้ได้ชื่อว่าหนุมานอมพระพรานะคะรอเวลากัดสีถ้ากัดสีแล้วจะสวยมากเลยนะคะนะก็จะเลี้ยงไปเรื่อยๆจนว่าต้นโตนะคะเนี่ยพอเวลาผ่านไป3 เดือนนะคะเนี่ย3 เดือนได้ใบใหม่เกิดมาใบเก่าก็ยุบเหี่ยวตายไปหมดแล้วนะคะต้นนี้ก็ยังเหลือคง3 ใบเหมือนเดิมนะคะเนี่ยสวยนะยิ่งมีใบเยอะมาเท่าไหร่โตมาเท่าไหร่นะคะยิ่งใบใหญ่มากเลยนะคะเนี่ยนะเส้นกลางใบก็เป็นสีชมพูมีด่างขาวมีสีเขียวสลับนะคะขอบใบเป็นสีเขียวสะดือกับหูจดกันนะคะเนี่ยหูยาวมากนะคะก้านแข็งแรงนะตั้งตรงเนี่ยก้านก็เป็นสีเส้นดำๆขาวๆแข็งแรงมากเลยนะคะอันนี้ที่ปลูกนี่ใช้เปลือกมะพร้าวผสมกับดินร่วนปนทรายนะคะใบไม้ที่สวนนี่แหละผุพังย่อยสลายก็เอาหน้าดินมาผสมกันแล้วก็ปลูกยังไม่เคยใส่ปุ๋ยเลยนะคะตัวนี้น่ะนะก็คงจะได้ใส่เร็วๆนี่แหละนะคะปุ๋ยก็คงจะเป็นปุ๋ยคอกนะใครชอบก็หามาปลูกได้นะคะตัวนี้มีชื่อว่าหนุมานอมพระพรานี่หนุมานอมพระพราใบเขาสวยนะคะเด่นน่าหามาเลี้ยงนะอันนี้ตั้งแต่ได้มาก็3 เดือนแล้วนะคะมานั่งดูก็ดีใจที่ได้ต้นไม้ที่หายากนะคะถึงได้มาตอนแรกถึงจะเล็กหน่อยก็ดีใจก็ค่อยๆเลี้ยงมานะคะมาศึกษาหาชื่ออีกครั้งถึงได้รู้ว่าเขาชื่อหนุมานอมพระพรายังไม่เคยแตกยอดแตกกอเลยนะคะยังไม่เคยเคยออกยอดแล้วแต่ยังไม่เคยแตกยอดแตกกอน่ะไม่เคยออกกอออกมานะคะน่ะก็เอามาทิ้งไว้ยังไม่เปลี่ยนดินไม่อะไรแต่มดก็เยอะเยอะนะไม่รู้จะเอาอะไรมาใส่เพราะว่าแม่ใหญ่แอ๊กยังไม่ได้เน้นสารเคมีอะไรต่างๆนะคะก็มีปุ๋ยอยู่ว่าจะเอาปุ๋ยมาใส่จะใช้ปุ๋ยในบ้านนี่แหละนะคะสำหรับวันนี้ก็ใครรักใครชอบก็หามาปลูกได้นะคะปลูกประดับบ้านสวยดีนะคะนี่ได้3 ใบทรงสวยนะคะเลี้ยงไว้ในร่มนะคะไม่ต้องตากแดดมากอันนี้พอดีมาเลี้ยงในหน้าฝนก็สวยเจริญเติบโตเอาวางไว้ในร่มนะคะวันไหนฝนตกก็โดนฝนนะคะวันนี้ก็ขอขอบ
คุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะแม่ใหญ่เอ็กต้องจากลาแล้วนะคะจากลาไปขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ